การค้นพบหลุมศพของชนชั้นสูงชาวเคลต์ยุคฮาวสตัดในเมืองลาโวประเทศฝรั่งเศสสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมโบราณที่เคยปกครองยุโรปเมื่อ 2,500 ปีมาแล้วจากหลักฐานโบราณวัตถุอันมีค่าที่พบร่วมกับศพอาทิเครื่องประดับทองคำอัมพันและชิ้นส่วนปะการังตลอดจนภาชนะเครื่องเงินและเครื่องทองสำริดที่มาจากแหล่งต่างๆทั่วยุโรปรวมถึงศพที่บรรจุในรถเทียมม้าขนาดใหญ่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญลักษณ์สำคัญยืนยันสถานะอันสูงส่งของผู้ล่วงลับส่งผลให้การค้นพบนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกติดตามศึกษาพร้อมกันในคลิปนี้ตอนถอดรหัสหลุมศพชาวเคลต์อารยธรรมชนชั้นสูงโบราณแห่งยุโรป1. หลุมศพเจ้าชายแห่งลาโวณเมืองเล็กๆอย่างลาโวท่ามกลางความเงียบสงบของทุ่งหญ้าเขียวขจีกลับมีความลับอันน่าตื่นเต้นซ่อนอยู่ใต้ผืนดินเมื่อคณะนักโบราณคดีได้ขุดค้นและค้นพบหลุมศพของชนชั้นสูงจากอารยธรรมเคลต์โบราณซึ่งครั้งหนึ่งเคยปกครองดินแดนแถบนี้เมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้วร่างของเจ้าชายหรืออาจจะเป็นราชินีนิรนามหลับไหลอยู่ในโลงศพสำริดอันวิจิตรงดงามล้อมรอบด้วยสมบัติอันล้ำค่านับไม่ถ้วนทั้งเครื่องประดับทองคำอาวุธและเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะมีค่าต่างๆราวกับต้องการให้เจ้าของหลุมศพนี้ได้ใช้ชีวิตหลังความตายอย่างสุขสบายเหมือนตอนยังมีชีวิตอยู่และที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นคือการค้นพบเครื่องเงินและสำริดที่หาได้ยากในยุคนั้นเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความมั่งคั่งและอำนาจของผู้ที่ถูกฝังอยู่ยิ่งไปกว่านั้นหลักฐานบางอย่างยังแสดงให้เห็นถึงการตกแต่งเพิ่มเติมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวเคลต์เองลงบนโลงศพและเครื่องมือเครื่องใช้ที่นำเข้ามาจากกรีกและอิทูเรียคล้ายกับว่าพวกเขาต้องการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวและความงดงามในแบบฉบับของตนเองท่ามกลางอิทธิพลแห่งวัฒนธรรมอันหลากหลายที่หลั่งไหลเข้ามามีการค้นพบหลุมศพเจ้าชายหลายแห่งในแถบยุโรปกลางในยุคฮาวสตัดแต่หลุมศพเจ้าชายแห่งลาโวโดดเด่นและน่าหลงไหลเป็นพิเศษด้วยความอลังการและเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สะท้อนผ่านสิ่งของอันมีค่าซึ่งไม่เพียงแต่บอกเล่าตำนานในอดีตแต่ยังเผยให้เห็นรสนิยมและศิลปะชั้นสูงของผู้คนที่เคยใช้ชีวิตอยู่บนผืนดินผืนนี้ในอดีตการอีกด้วย 2. เส้นทางการค้าแห่งอาณาจักรเคลต์ในยุคที่ยังไร้เครื่องยนต์และระบบคมนาคมสมัยใหม่การตั้งถิ่นฐานใกล้แม่น้ำสายสำคัญเปรียบเสมือนหนทางสู่ความรุ่งเรืองของเมืองต่างๆในอาณาจักรเคลต์ดังเช่นที่ฮอยเนอร์บวกที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำดานูบอันยิ่งใหญ่ด้วยทำเลที่ตั้งอันเหมาะสมทำให้ผู้ปกครองเมืองสามารถกุมเส้นทางสายไหมแห่งยุโรปไว้ในกำมือเส้นทางสายน้ำที่สามารถล่องเรือค้าขายไปได้ไกลถึงทะเลดำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและแม้กระทั่งดินแดนไกลโพ้นทะเลอย่างทะเลบอลติกเช่นเดียวกับลาโวและวิกซ์สองเมืองผู้พิทักษ์ความมั่งคั่งแห่งลุ่มแม่น้ำแซนที่ควบคุมการไหลเวียนของสินค้าจากเหนือจรดใต้ตั้งแต่ทะเลเหนือไปจนถึงหมู่เกาะอังกฤษความอุดมสมบูรณ์และทำเลที่ตั้งอันเป็นประตูสู่โลกกว้างทำให้เมืองเหล่านี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของพ่อค้าจากแดนไกลที่ต่างพากันมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและค้นหาโอกาสทางการค้ากับชาวเคลต์ผู้ทรงอิทธิพลเส้นทางการค้าเหล่านี้จึงไม่เพียงแต่สร้างความมั่งคั่งให้กับผู้คนแต่ยังเชื่อมโยงอารยธรรมที่แตกต่างหลากหลายเข้าไว้ด้วยกัน 3. ของกำนันและการแลกเปลี่ยนของขวัญระบบเศรษฐกิจชาวเคลต์ขับเคลื่อนด้วยรูปแบบของการให้ของขวัญของกำนันผู้นำจะสะสมทรัพย์สมบัติไว้เพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่จงรักภักดีเพื่อสร้างความผูกพันและพันธมิตรเช่นถ้วยวายทองคำสร้อยคอทองคำขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่าทอกและหมวกทองคำส่วนพ่อค้าชาวกรีกและอิทัสคันที่เข้ามาค้าขายกับชาวเคลต์ก็มักจะนำเครื่องประดับหรือของมีค่ามามอบเป็นของขวัญแก่ผู้นำเคลต์เพื่อแลกกับสิทธิ์ในการเข้าถึงตลาดและแหล่งวัตถุดิบเช่นเครื่องประดับอัมพันธ์ขวดน้ำหอมหรืออาราบรอสตันที่ทำมาจากหินอ่อนดังนั้นของมีค่าเหล่านี้จึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างพันธมิตรและแสดงถึงสถานะทางสังคมของผู้ครอบครอง 4. ผู้หญิงก็มีอำนาจเทียบเท่าผู้ชายจากการค้นพบหลุมศพเจ้าหญิงอย่างหลุมศพเจ้าหญิงแห่งวิสทำให้นักโบราณคดีเชื่อว่าผู้หญิงชาวเคลต์สามารถมีอำนาจทางการเมืองและทหารได้ไม่แพ้ผู้ชาย
สังเกตได้จากของมีค่าที่บรรจุอยู่ในหลุมศพผู้หญิงก็ไม่แตกต่างจากข้าวของที่ปรากฏอยู่ในหลุมศพของผู้ชายอีกทั้งยังพบว่าผู้หญิงก็มีส่วนร่วมในพิธีจัดเลี้ยงดื่มสังสรรค์โดยที่มีการแกะสลักรูปผู้หญิงอยู่ด้านบนเครเตอร์หรือภาชนะขนาดใหญ่ที่ใช้บรรจุไวน์ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าเธออาจจะมีอำนาจระดับราชินีสามารถตัดสินใจงานทางการเมืองที่มีความสำคัญได้เช่นเดียวกัน 5. สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมฮาวสตัดนอกจากที่อยู่อาศัยและป้อมปราการอันแข็งแกร่งแล้วแต่ละหมู่บ้านก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือวิหารเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยเช่นปราสาทเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาห่างจากฮอยสเนอร์บวกเพียง 8 กิโลเมตรสามารถมองเห็นเชื่อมต่อกันได้ด้วยสายตาซากหลุมศพและโครงกระดูกของชนชั้นสูงชาวเคลต์ที่ถูกฝังอย่างหรูหราก็ถูกพบกระจายอยู่โดยรอบซึ่งการได้พบวัฒนธรรมฮาวสตัดเชื่อมโยงกันบนพื้นที่กว้างใหญ่แบบนี้แสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวและความรุ่งเรืองของอารยธรรมเคลต์ในยุคสมัยนั้น 6. การล่มสลายของอารยธรรมฮาวสตัดแม้จะมีความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งแต่ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 6 หมู่บ้านใหญ่หลายแห่งของชาวเคลต์ก็ถูกเผาทำลายลงรวมถึงฮอยเนอร์บวกที่ถูกโจมตีและเผาในราว 530 ปีก่อนคริสตกาลก่อนจะสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งแต่ก็ถูกเผาทำลายซ้ำจนร้างไปในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 5 ขณะที่เมืองวิกซ์เหล่ารูปปั้นของชนชั้นสูงทั้งหญิงและชายกลับพบว่ารูปปั้นถูกตัดศีรษะออกเพื่อลบล้างตระกูลของผู้ปกครองออกจากความทรงจำของผู้คนอย่างไรก็ตามเหตุผลที่แท้จริงของการล่มสลายนั้นยังเป็นปริศนาแต่บางส่วนสันนิษฐานว่าภายหลังจากที่วัฒนธรรมกรีกและอิทัสกันแพร่หลายทางตอนใต้ทำให้เส้นทางการค้ากับชาวเคลต์ทางตอนเหนือลดความสำคัญลงจนเกิดความเสื่อมโทรมและล่มสลายในที่สุด 7. ร่องรอยอันรุ่งโรจน์แห่งอดีตแม้อารยธรรมฮาวสตัดจะล่มสลายไปเมื่อราว 2,500 ปีก่อนแต่ซากหลุมศพผู้ยิ่งใหญ่แห่งลาโวก็ได้สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาเคยสร้างความเจริญรุ่งเรืองบนเส้นทางการค้าข้ามทวีปยุโรปผ่านการแลกเปลี่ยนกับชาวกรีกและอิทัสกันผลิตผลงานศิลปะชั้นเยี่ยมและยกย่องสถานภาพของสตรีคนสำคัญพวกเขาได้ส่งมอบมรดกทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่สะท้อนภาพลักษณ์ของอำนาจที่เฟื่องฟูเอาไว้ให้คนรุ่นหลังให้ได้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเขาในอดีต